ด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เรามาฟังนิทานเรื่องหนูชอบสัตว์น่ารักค่ะมาดูกันเลยนะคะนกชอบบินอยู่บนท้องฟ้าเบิร์ดนกควายมีเขาที่สวยงามเอาไว้ไถนาบัฟฟาโลควายเจ้าแมวเหมียวชอบวิ่งเล่นแคทแมวกวางคู่กวางสวยงามมีเขายาวเรียบกวางสุนัขคู่ซื่อสัตย์สุนัขช้างตัวโตมีงา Elephant ช้างสิงโตเจ้าป่าชอบกินเนื้อไรออนสิงโตเสือผู้ทรงสง่าไทเกอร์เสือลิงชอบปีนป่ายมังคีลิงม้าลายมีลายขาวดำชีบราม้าลายแกะขนฟูนุ่มนิดแกะยีราฟคอยาวตัวยาวยีราฟหมีแพนด้าลายขาวดำแพนด้าหมีแพนด้าม้ามีเร็วม้าเด็กๆคะวันนี้มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วไปดูบ้านเราคะเด็กๆมีสัตว์อะไรหรือเปล่าเลี้ยงสัตว์อะไรหรือเปล่าคะและส่งให้ครูทั้ง4ท่านดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ